ขอบคุณพี่อุ้มที่เป็นแบบพาร์ทเนอร์ที่ดีและมั่นคงมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหมายถึงว่าเรามีความฝันที่เราจะทำด้วยกันแล้วเราก็อยากจะทำมันให้สำเร็จไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เชื่อว่าพอมันเป็นพี่อุ้มอ่ะเขาไม่ทิ้งเราไประหว่างทางแน่นอน มันจะแล้วมันก็จะไม่ทำให้มันไม่สำเร็จแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะผมว่าเราไปถึงสิ่งที่เราอยากทำไปถึงแบบเป้าหมายที่เราตั้งไว้แน่นอนค่ะก็อยากจะบอกแบมว่าแบบขอบคุณที่ทิ้ง2 ทางที่เหลือ แล้วแบบมาเดินด้วยกันนะตรงนี้ก็รู้สึกแบบดีใจที่มันเป็นแบบก็บอกมาเสมอว่าแบบดีใจที่เป็นเขาแล้วก็อยากจะบอกว่าใช่เราจะไม่ทิ้งแบบไปไหนแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าเราแบบจะจับมือกันไปจนถึงแบบเส้นทางที่แบบมันแบบไกลกว่านี้ได้แล้วก็ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่เกลียดกันแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มอิสยาค่ะ แบมสราลีค่ะสำหรับอุ้มรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มลงตัวแล้วอะถ้าเทียบกับในแบบเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาของเราทั้งคู่ก็คือมันจะเป็นช่วงชีวิตที่ผ่านอะไรมาเยอะมากเจอเรื่องยากๆเยอะมากทั้งคู่เลยค่ะแล้วก็เหมือนตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันค่อยๆลงตัวขึ้นเรื่อยๆค่ะก็จริงๆตั้งแต่ซีรีส์ออนไปอะค่ะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราสนุกเราเอนจอยกับทุกอย่างที่ทำมากขึ้นหมายถึงว่าทุกอย่างที่ทำงานหนักกันมามันค่อยๆแบบเริ่มแบบโอเคแล้วเริ่มลงตัวเริ่มได้ใช้ชีวิตเริ่มได้ไปเที่ยวได้แบบว่าเห็นฟีดแบ็กของแฟนๆที่เขารอมานานแล้วเขาได้ดูแล้วเขาแฮปปี้อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแฮปปี้ค่ะจริงๆถ้าไปย้อนไปตั้งแต่ Day 1ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นหลายอย่างเพราะว่าตอนนั้นค่อนข้างเด็กมากๆเลยแบบ18 19อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนด้วยอาชีพด้วยการทำงานของเราทำให้แบบมุมมองที่มีต่อแบบโลกมันแบบค่อยๆเปลี่ยนไปตามช่วงอายุตามประสบการณ์ชีวิตแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นตั้งแต่ถ้าแบบ Day 1มาจนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราแฮปปี้กับการทำงานมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขกับมันใช่ค่ะถ้าในแง่ของชีวิตก็จุด turning point ใหญ่ๆของอุ้มก็จะมีช่วงแบบเรียนทำงานเรียนจบแล้วก็ได้เป็นแบบลีดเดอร์ในการแสดงทั้งแบบหนังทั้งละครแล้วมาจนถึงซีรีส์แล้วก็มีเรื่องที่แบบคุณแม่เสียแล้วก็คุณพ่อเสียใช่ค่ะที่เป็นแบบ turning point แบบใหญ่ๆเลยสิ่งที่ทำให้เราแบบยังมีไฟอยู่ก็คือหลักๆเลยคือที่บ้านแบบหมายถึงว่าเขาเองเขาก็แบบให้กำลังใจเราแบบเขาที่บ้านนุ่มจะแบบซัพพอร์ตมากๆในทุกๆแง่มุมของแบบการใช้ชีวิตค่ะแล้วก็อีกอย่างคือแฟนคลับเรารู้สึกว่ามันก็ยังมีคนที่เขาแบบยังอยากดูผลงานของเราอยู่ยังอยากติดตามเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วทำไมเราถึงจะทำมันได้ไม่ดีล่ะทำไมเราถึงจะแบบหมดไฟทั้งที่แบบเขาไม่เคยที่จะท้อในการตามเราเลยค่ะก็จริงๆปีนี้เข้าไปที่ 4ค่ะก็รู้สึกว่าก็ยังสนุกอยู่ค่ะได้ทุกๆปีเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เจอคนใหม่ได้ทำงานที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะแฮปปี้ค่ะจริงๆมันรู้สึกว่าเส้นทางของแบบมันค่อนข้างแบบมันไม่ได้มีแบบอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรือลำบากเพราะว่าโอเคโปรเจกต์แรกตอนเข้ามาช่อง 3เล่นดวงใจเทวพรหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกแฮปปี้ฟีดแบ็กก็ถือว่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยเรื่องแรกเราจะเล่นออกมาโอเคประมาณนี้เขาก็ชมอะไรเงี้ยเราก็แฮปปี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทำเพลงได้ทำอีกหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วเราไม่เคยคิดว่าจะมองตัวเองแบบทำอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะก็รู้สึกว้าวนะคะรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำงานตรงนี้ต้องใช้ใจเยอะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นงานที่ใช้ความรู้สึกค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำงานกับคนเยอะมากๆแบบ1 กองไปทำงานใช้
คน50คนหรือมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับบำใช้พลังงานเยอะเพราะว่าบำเป็นคนที่ปกติเมื่อก่อนทำงานก็จะไม่ได้เจอคนเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเลยค่ะก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพาร์ทที่ทำให้เราแบบได้เก่งขึ้นได้เรียนรู้ในการแบบคุยกับคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสุขเหรอก็คงเป็นการได้ลองทำอะไรใหม่ๆนี่แหละค่ะแบบตราบใดที่อย่างถ้าบำทำงานตรงนี้อยู่ได้เล่นบทบาทใหม่ๆได้เจอคนใหม่ได้ไปสถานที่เมืองใหม่ๆที่ไม่เคยไปแค่นั้นก็มีความสุขแล้วค่ะหลักๆมันก็คือการใช้ชีวิตแหละแบบถึงว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอ่ะมันว่าการได้ใช้ชีวิตการได้เรียนรู้ว่าแบบเฮ้ยโลกนี้มีอะไรบ้างมันก็คือความสุขอันนั้นมันคือความสุขของแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้เราได้เรียนรู้มากขึ้นเราได้เข้าใจโลกมากขึ้นได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำเก่งกว่าเมื่อวานเก่งกว่าปีที่แล้วมันว่าอันนั้นคือความสุขของแบบค่ะ ความสุขของอุ้มคือการ appreciate สิ่งเล็กๆรอบตัวของอุ้มจะต่างจากแบมค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าคืออุ้มเป็นประเภทที่แบบจะแบบ appreciate กับสิ่งที่เราได้พบเจอถ้าเราจะโฟกัสในสิ่งที่ทำณปัจจุบันหมายถึงว่าโอเคอุ้มมีแพลนในอนาคตแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแพลนแบบระยะยาวแบบ10 ปีอะไรเงี้ยไม่มีขนาดนั้นแต่แค่แพลนว่าเราอยากทำอะไรนะปีนี้ปีหน้า 2-3 ปีข้างหน้าเราอยากทำอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่จะโฟกัสณวันนี้อุ้มเชื่อว่าสิ่งที่ถ้าเรามีความสุขณตอนนี้เราทำสิ่งที่เราทำอยู่ให้มันแบบดีที่สุดแล้วในอนาคตมันก็จะไปในเส้นทางที่แบบเราวางไว้ที่แบบเราคิดว่าเราเชื่อว่ามันจะดีค่ะเคยถามจริงๆคำถามนี้มันเกิดหลังจากที่แบบคุณพ่อคุณแม่เสียเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำอยู่มันทำเพื่ออะไรกันแน่หมายถึงว่าเราเองแบบโอเคกับมันไหมเราเองถ้าในอนาคตเรายังทำสิ่งนี้อยู่แบบมันจะเป็นยังไงก็เราก็รู้สึกว่าถ้าเรายังทำแล้วมันยังมีความสุขอยู่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วถามว่าตอบโจทย์ชีวิตจริงๆไหมคือโอเคบำเป็นคนวางแผนไกลบำมีแผนว่าแบบ10 ปีมันจะทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ทำตรงเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้เราอะไปในถึงจุดนั้นได้บำก็มองว่ามันก็ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะอุปสรรคส่วนใหญ่จะเป็นตัวเองนี่แหละค่ะคือการทำงานตรงนี้พอมันใช้ความรู้สึกเยอะเราจะต้องเข้าไปคุยกับตัวเองข้างในเยอะๆซึ่งบอมไม่ค่อยได้ทำแบบไม่เคยต้องฝึกใช้สกิลนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเวลาที่คิดอะไรจะต้องใช้อารมณ์มากกว่าหมายถึงบางอย่างบางตัวละครเขาก็จะมีเหตุผลของเขาแหละแต่ว่าเราต้องมีอารมณ์และความรู้สึกเพื่อที่จะไปคุยกับเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยซึ่งปกติแบบไม่ค่อยได้ทำก็เลยเป็นช่วง2 ปีแรกที่แบบตีกับตัวเองเยอะมากก็แบบเฮ้ยโลจิกนี้ต้องเอาออกไปนะตัวละครมันคิดแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจว่ามันถูกหรือผิดนี่คือสิ่งที่เขาคิดผ่านประสบการณ์ของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากจากตรงนั้นเหมือนกันค่ะอุปสรรคหลักๆบนเส้นทางนี้ก็ส่วนใหญ่เราก็เป็นตัวเองเหมือนกันคือหมายถึงว่ามันจะเป็นตัวเราเองที่แบบ struggle กับหลายๆอย่างหมายถึงว่าในช่วงชีวิตช่วงหนึ่งมันก็จะเป็นอุปสรรคแบบหนึ่งในแบบของเราที่แบบประสบการณ์ชีวิตเราน้อยเราแบบยังไม่ได้เข้าใจหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีตัวเราเองที่เราต้องดีลกับตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้สึกอะไรแล้วเราจะจัดการมันแบบไหนจนถึงตอนนี้อุปสรรคก็ยังเป็นตัวเองอยู่ อุ้มเป็นประเภทดิวกับตัวเองทุกวันหมายถึงว่าอุ้มเป็นประเภทที่เราเป็นคนที่คุยกับตัวเองบ่อยหมายถึงว่าถ้าณตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้แหละเราก็จะถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรที่เราทำให้เรารู้สึกแบบนั้นแล้วเราจะจัดการยังไงให้ทำให้เรากลับมาแบบรู้สึกแฮปปี้เหมือนเดิมโชคดีที่แบบเราเป็นคนที่คุยกับตัวเองมาแบบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเหมือนแบบเราเหมือนแบบว่าด้วยความที่เหมือนแบบที่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะถามเราเสมอว่าเราโอเคไหมกับสิ่งที่เราทำอยู่ชอบไหมน้องอุ้มแบบอยากทำอะไรอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนฝึกสกิลนั้นมาตั้งแต่เด็กว่าเราแบบคุยกับตัวเองว่าเราโอเคกับมันจริงๆไหมพอโตขึ้นมันก็เลยง่ายกับการที่เราจะบาลานซ์ตัวเองแต่มันก็มีที่หลุดบาลานซ์ไปเหมือนกันหมายถึงว่ามันก็จะมีช่วงที่เราแบบเจอสิ่งที่มันไม่โอเคแล้วเราก็ยังดีลกับมันไม่ได้แต่มันก็จะเป็นแบบเป๋ๆไปเป็นแบบออกเส้นทางแล้วก็วนๆแล้วก็โอเคพอเรารู้ตัวก็ค่อยๆกลับมาที่เดิมโอ้ย
บ่อยค่ะ เยอะหลายรอบค่ะ ในทุกๆปีก็จะมีช่วงที่เสียน้ำตาช่วงที่ดีลไม่ได้ ช่วงที่เราแบบชีวิตมันยากจังเลยมีเหมือนกันค่ะ ก็แค่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นหมายถึงว่าอุ้มจะเป็นประเภทแบบก็ยอมรับว่าตัวเองอ่อนแอก็ยอมรับว่าตัวเองไม่โอเค แล้วก็ร้องไห้มันออกมาเลยใช่เวลาที่เรา recover ตัวเองอุ้มจะปล่อยให้ตัวเองเสียใจถึงจุดหนึ่งที่โอเคเราปล่อยมันทุกอย่างแล้วเราก็ค่อยๆกลับมา appreciate กับสิ่งเล็กๆรอบตัวเหมือนเดิม กลับมาใช้เวลากับตัวเอง ให้เวลาในการที่แบบกินของอร่อยทำสิ่งที่ชอบ ใช้เวลากับที่บ้านกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็มีช่วงที่แบบเรื่องที่มันหนักมากๆ เราก็ใช้เวลาแบบเป็นเดือนๆหลายเดือนก็มีค่ะแต่แค่เรารู้ตัวว่าแค่ทุกคนรู้ตัวว่าเอ้ยมันถึงจุดที่เราอ่อนแอก็ปล่อยให้เราอ่อนแอบ้างก็ได้มันไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่สามารถเข้มแข็งได้ตลอดเวลาเพราะแบบเราไม่ใช่หุ่นยนต์ ก็มีบ้างค่ะแบบช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางอย่างที่เราแบบคิดเอาไว้มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นแบบถือว่ามันบางอย่างที่มันเกินอำนาจการควบคุมของเราแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ทำไมมันแบบทำให้คนนั้นเอฟเฟกต์กับคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกก็มีบ้างมีเสียน้ำตาบ้างค่ะมันจะเขียนมันจะมีแบบ journal เนี่ยค่ะก็จะเขียนออกมาว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเอฟเฟกต์ของสิ่งนี้การกระทำนี้เกิดแบบมีข้อดีและข้อเสียอะไรเราได้เรียนรู้อะไรจากมันเลยค่ะแล้วก็มองในมุมคนนอกว่าแบบโอเคสิ่งที่เราทำไปพลาดตรงไหนรอบหน้าจะได้ปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ผมจะปล่อยหมายถึงว่าผมก็ปล่อยได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเกิดขึ้นเราแก้ไขเสร็จเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แค่จำไว้ว่าโอเคเราเคยผิดพลาดตรงนี้นะหรือว่าเราเคยเสียใจกับเหตุการณ์นี้และแต่ตอนนี้มันไม่ได้ทำอะไรแบบมันไม่ได้มามีเอฟเฟกต์กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบัมจะไม่ค่อยคุยกับตัวเองเยอะอะไรเงี้ยคือบัมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากพี่อุ้มเหมือนกันแบบการที่ appreciate อะไรเล็กๆรอบตัวหรืออะไรแบบการที่แบบว่าได้มีความสุขในทุกๆวันอะไรเงี้ยบัมก็เป็นอะไรที่บัมเพิ่งได้มาเรียนรู้ตอนที่มาเจอพี่อุ้มเหมือนกันเคยเจอกันที่โปรเจกต์ดวงใจเทวพรหมค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องแรกของบัมเลยแล้วบัมก็เจอเขาเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันก็คือมันก็ต้องตื่นเต้นแหละเพราะว่าเฮ้ยแบบได้มาเป็นแบบเล่นเป็นเพื่อนกันเลยแล้วแบบเราเคยเห็นผลงานเขามาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบคือตอนนั้นน่ะก็ตื่นเต้นตอนไปแต่พอเข้าฉากแบบเจอเขาคือเขาน่ารักมากเขาไม่ได้ถือตัวเลยแบบคุยกันแบบคือเขาคุยกับทุกคนแบบ treat ทุกคนเท่ากันอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบอันเนี้ยมันน่ารักดีแบบเขาใส่ใจในทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะเป็น first impression ที่ดีค่ะจริงๆ การที่เจอเขาครั้งแรกก็คือเขาเป็นคนน่ารักนั่นแหละหมายถึงว่าเขาก็เป็นคน nice กับทุกๆ คนอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าคนนี้แบบน่ารักจังเลยแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานมากๆเขาเป็นคนที่มีแพชชั่นกับการทำงานมากๆคือแบมเป็นคนที่แบบมีแพชชั่นกับการทำงานในทุกๆ งานของเขาไม่ว่ามันจะเป็นแบบงานแสดงหรืองานที่เขาแบบทำอยู่หรือก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเขาเป็นคนตั้งใจหลังจากจบแล้วเหมือนมันก็เป็นช่วงห่างเราไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยจนเมื่อแบบหลังจากที่2 ปีที่ผ่านมาที่แบบเราเจอปัญหาชีวิตแบบเยอะๆ เลยชวนกันไปไหว้พระค่ะ ก็แบบเฮ้ยไปไหว้นั้นกันไหมไปไหว้นี้กันไหมเนี่ยใช่ค่ะแล้วก็เลยแบบได้คุยกันมากขึ้นพอได้คุยกันมากขึ้นมีหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบแบบคุยแล้วสบายใจอะไรเงี้ยค่ะคลิกกันใช่ก็เลยแบบชวนกันไปทริปนู้นทริปนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆจุดที่คลิกไปด้วยกันได้ก็เพราะว่าอาจจะเพราะว่าเราแบบไปด้วยกันบ่อยๆจริงๆอุ้มกับแบมเป็น introvert ทั้งคู่ใช่แล้วมันการที่แบบเราเบลนด์เข้าหากันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกมันเหมือนกับค่อยๆซึมไปเรื่อยๆค่ะเกิดจากที่แบบเราไปทริปมีพี่ๆที่แบบพาเราไปด้วยกันแล้วก็แบบได้สนิทกันมากขึ้นได้ทำกิจกรรมด้วยกันหลายอย่างแล้วก็มาแบบพอมันค่อยๆได้เจอกันบ่อยๆได้คุยกันมากขึ้นได้ปรึกษานู่นนี่นั่นกันจนมาได้เล่นโปรเจกต์ฟูลฟิลด้วยกันมันก็ทำให้เราเจอสิ่งหลายๆอย่างแบบใกล้กันมากๆมันเลยทำให้แบบเราค่อยๆแบบเดินเข้าหากันเรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่มันบังถือว่ามันคือความโชคดีนะที่เรามีพาร์ทเนอร์แบบเนี้ยที่แบบสามารถคุยได้ทุกเรื่องคุยกันตรงๆอันนี้สมมติวันนี้จบงานรีเฟล็กกันเฮ้ยอันนี้รู้สึกอันนี้ไม่โอเคปรับได้ไหมนู่นนี่นั่นจบแล้วก็มันก็ดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยค่ะคือเราอาจจะดูไม่ค่อยคุยกันไม่ได้แบบกันหนุ่งกันหนิงนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันไม่ได้อึดอัดแล้วมันไม่ได้เป็นกำแพงแต่คือเราแค่เป็นแบบนี้ค่ะใช่ คือถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ผมว่าเราต่างกันสุดๆเลยใช่จริงๆแค่เรื่องความชอบก็ยังต่างกันสุดๆเลยน้ำหอมที่ชอบอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันเลย
แต่อันถ้ามีแบบที่มีจุดที่ตรงกันคือเรื่องอาหารคือเราจะชอบอาหารรสใกล้เคียงกันนะแบบ เนาะ ของอร่อยอ่ะ โอเคคือ อร่ หมายถึงว่าความอร่อยของเราอ่ะมันใกล้เคียงกัน ใช่ ว่าอันเนี้ยอร่อยก็จะเห็นตรงกันทั้งคู่ว่าอันเนี้ยอร่อย ค่ะ คุยกันเยอะค่ะ คุยค่ะก็ชวนตลอดหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าเราก็พยายามที่จะอยากเข้าไปในโลกของกันและกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบแบบว่ามีอะไรมันก็จะชวนเขาแบบวันนี้อยากไปอันนี้หรือวันนี้อยากไปออกกำลังกายอันนี้นะทำกิจกรรมนี้ไปไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีที่ไปบ้างไม่ไปบ้าง อันไหนที่ฝืนเกินไปก็ยังไม่ใช่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอะไรส่วนใหญ่ คือเราโชคดีตรงที่ว่าเราอ่ะคุยกันได้แบบตรงๆบอกกันได้เลยว่าอันนี้ไม่ชอบ ก็บอกเขาว่าแบบอันนี้ไม่ชอบนะ แต่ทำให้แต่เราก็จะบอกจุดยืนของเราว่าเราไม่ชอบแต่เราทำให้ได้อะไรเงี้ยเขาเองก็ทำเหมือนกันหมายถึงว่าแบบโอเคแบมก็ทำให้แต่คือแบมไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยก็มีคุยกัน บอมว่าสิ่งสำคัญคือการที่เราสามารถพูดคุยกันได้นั่นแหละ เพราะว่า ใช่ มันไม่มีความไม่สบายใจหรือไม่มีแบบอะไรอยู่ข้างในเลยอะทุกวันเราสามารถทำงานแล้วเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราสามารถคุยกันได้ในทุกๆเรื่องจริงๆเลยอะค่ะ คือตอนแรกก็คือช่องถามอุ้มก่อนว่าอยากให้อุ้มไปลองแคสโปรเจกต์นี้ดูอุ้มก็ไปแคสแล้วก็ได้อุ้มมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาค่อยหาแบบแมทชิ่งคนที่จะมาเป็นพาร์ทเนอร์ให้เราค่ะแล้วก็ตอนแรกก็เป็นคนอื่นๆใดๆอะไรเงี้ยจนแบบเขาก็ถามเราว่ามีใครอยากให้ลองมาแคสไหมเราก็เลยแบบอยากให้เป็นเขาแล้วตอนนั้นเขาเองก็ถึงทางแยกในชีวิต คือตอนนั้นเขาก็มีช้อยส์ว่าเขาจะไปเรียนต่อหรือว่าเขาจะแบบลงโปรเจกต์นี้หรือเราก็เลยไปเป็นอีกช้อยส์หนึ่งให้เขา มาเพิ่มความปวดหัวตอนนั้นชีวิตวุ่นวายมากแบบจะเรียนต่อหรือจะไปเล่นมันจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ไม่ใช่อันเนี้ยค่ะแล้วก็แบบก็กำลังคิดอยู่คือบอมก็รู้อยู่แล้วเขามีโปรเจกต์นี้เขาก็วุ่นวายกับการหาคู่เขาบอมก็วุ่นวายกับทางแยกของบอมว่าแบบเฮ้ยเราจะเลือกทางไหนดี แต่เขาก็เลยมาเพิ่มทางเลือกอีกอันนึง ทางแยกอีกหนึ่งทางให้แบบ คือตอนนั้นอะแค่ลองไปแคสดูก็บอกลองไปได้ แต่ว่าเราก็ลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไป แล้วก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าเขายังไม่ค่อยชอบเคมีเพราะว่าตอนแรกเราแคสเป็นอีกตัวหนึ่งสลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมก็โอเคอะกลับไปปวดหัวกับชีวิตเราต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วจนเขาก็ยังหาต่อไปอีก2-3 คนแล้วก็ยังไม่ได้อีกเขาก็เลยถามอีกทีนึงว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราแบบลองสลับตัวกันไหมแบบต้องสลับตัวแคสกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับบทผมว่าโอเคก็ลองอีกทีหนึ่งเลยอะค่ะแล้วทีเนี้ยเขาดันชอบหมายถึงว่าทีมก็ดันแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นเรื่องก็เป็นคู่รักที่เขาเพิ่งแต่งงานกันค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตคู่ก็คือเปิดเรื่องมาเขาแต่งงานกันเลย แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะได้เห็นว่าการใช้ชีวิตคู่ของคนสองคนน่ะในบ้านหลังเนี้ยที่เขาทั้งคู่ที่อยากจะสร้างครอบครัวที่มันสมบูรณ์แบบอะมันจะเป็นแบบไหน การรวม2ครอบครัวมันเป็นแบบครอบครัวเดียวเขาจะทำยังไงการแบ่งเวลาชีวิตแบบการทำงานกับความรักอะไรอย่างเงี้ย ผมว่านอกจากการติดตามว่าชีวิต2 คนนี้จะไปเจออะไรบ้างผมว่ามันเหมือนเป็นการที่ทำให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเฮ้ยความรักดีๆมันยังมีอยู่ แล้วการที่คน2 คนต่อสู้เพื่อความรักมันเป็นยังไงแล้วก็ทำให้คนดูได้ reflect ถึงตัวเองว่าอันนั้นเป็นความตั้งใจของทีม แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็เห็นผ่านไพลอตหรือผ่านแบบทีเซอร์หรือผ่านแบบ EP แรกๆว่าแบบคนชอบบอกว่าเฮ้ยอันนี้เหมือนคู่เราเลยอ่ะเหมือนชีวิตเราเลยแบบน่ารักจังหรือบางคนที่เขาไม่ได้มีแฟนเขาก็รู้สึกว่าอยากมีความรักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมว่าอันนั้นมันเป็นพลังบวกเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถส่งถึงเขาได้เนี่ยค่ะไออุ่นค่ะเป็นทำอาชีพวิศวกรค่ะแล้วก็เป็นคนที่เขาจะเป็นคนมุ่งมั่นกับการทำงานมากๆแล้วก็เวลาโฟกัสอะไรเขาจะแบบให้เต็มร้อยถ้าช่วงนี้แบบเขาโฟกัสแบบหน้าที่การงานอยากก้าวหน้าเขาจะทุ่มให้งานไปเลยก็มันก็มีความยากอยู่ในนั้น เพราะว่าด้วยความที่ด้วยอาชีพที่แบบเราแบบยังไม่เคยแบบเล่นสายอาชีพนี้มาก่อนแล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้จากมีวิศวกรจริงๆที่เขาแบบมาคอยสอนว่าเฮ้ยโปรแกรมนี้เขาใช้แบบนี้เวลาที่เขาพรีเซนต์งานเขาเป็นแบบไหนเขาพูดถึงอะไรบ้างที่เราแบบพูดถึงไม่ได้นะหรืออะไรที่ควรระวัง
ความยากอ่ะมันยากตรงที่ว่าเราต้องหาเคมีระหว่างไออุ่นกับพาฝัน แล้วก็หาเคมีระหว่างเราด้วยแบบอุ้มกับแบมด้วยว่ามันเป็นแบบไหน พอตัวละครเขาต้องรู้จักกันมากๆแบบเขาต้องรักกันเกินร้อยมาแล้วจนถึงชีวิตแต่งงานอะเราต้องทำแบ็กกราวด์เยอะมากๆแล้วก็ทำให้มันแบบจับต้องได้มากที่สุดของความรักสองคนเนี้ยที่แบบเราให้เห็นแบบทุกคนเห็นในซีนแรกเราคนต้องเชื่อเลยว่าเนี่ยแหละไออุ่นและพาฝันที่เขาพร้อมที่จะจับมือแล้วก้าวแบบสู่ next chapter ของเขาแล้ว มารับบทเป็นพาฝันค่ะพาฝันเป็น interior designer ค่ะแล้วก็อายุเท่ากันคือเป็นเพื่อนสมัยเรียนกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแฟนคนแรกแล้วก็แฟนคนเดียวของกันและกันค่ะก็คือแต่งงานกันอยู่บ้านคือพาฝันเนี่ยจะทำงานที่ออฟฟิศประมาณอาทิตย์ละ2 วันที่เหลือเขาจะอยู่บ้านค่ะเขาจะทำงาน work from home เก็บบ้านกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีความเป็น perfectionist ยากไหมก็ยากไม่ใช่บทที่ง่ายค่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันสนุกใช่ค่ะแล้วก็พอเราผ่านการเวิร์กช็อปการเข้าใจตัวละครการค้นหาตัวละครเข้ามาแล้วเราใส่ดีเทลความเป็นเราเข้าไปก็เยอะเหมือนกันนะคะมันว่ามันก็ใส่ความเป็นเราเข้าไปแต่อาจจะทวิสต์นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นพอเห็นภาพออกมาซีรีส์ออนก็รู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราตั้งใจที่จะถ่ายทอดแล้วเราก็เห็นแล้วคนดูก็เห็นในสิ่งนั้นเหมือนกันเลยค่ะซีนยากสุดซีนที่ยากที่สุดอุ้มว่ามันเป็นซีนที่ทะเลาะกันคือหมายถึงว่าสำหรับอุ้มรู้สึกว่าสิ่งที่ยากมันคือแบบทะเลาะกันที่ทุกคนมองเป็นเรื่องเล็กๆในไพลอตที่แบบซีนที่ทะเลาะกันเรื่องก๋วยเตี๋ยวเหมือนแบบณตอนแรกอะเราเวิร์กช็อปซีนนี้ไปเยอะมากๆตั้งแต่ก่อนที่ถ่ายไพลอตอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราใส่ใจในดีเทลเล็กๆนั้นอะเราทำให้มันแบบเป็นปัญหาแบบใหญ่ๆอะมันคือยากเพราะว่าเราต้องทำแบ็กกราวด์เยอะมากก่อนตั้งแต่เหตุการณ์ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นแล้วแบบในทุกๆไดอะล็อกมันจะมีความหมายของมันอยู่ ของแม่ ของว่า ลองสิ ก็เป็นซีนเดียวกันเนี่ยแหละค่ะแต่ของว่ามาบอมรู้สึกว่ามันยากตอนไพลอตคือตอนถ่ายจริงอะไม่ได้ยากสำหรับเราแล้วเพราะว่าเวิร์กช็อปมาเยอะแล้วแต่ตอนไพลอตด้วยความที่พอบอมยังไม่ได้เข้าใจคาแรคเตอร์เต็มร้อยแล้วเราต้องมาเล่นซีนนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในซีนที่ดราม่าใหญ่ที่สุดของเรื่องก็รู้สึกว่ายากมากตอนนั้นคือร้องไห้ไม่ได้แบบตอนถ่ายไพลอตแบบทุกคนรอนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจเขาขนาดนั้นว่าแบบทำไมแค่ลืมซื้อก๋วยเตี๋ยวร้องไห้ทำไมบอกเลิกทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบเริ่มเข้าใจตัวละครมากขึ้นก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่นั้นมันมีมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่อยากสปอยแต่มันมีซีนหนึ่งที่เป็นซีนดราม่าของทุกคนเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีคุณแม่มีพี่ท็อปอะไรเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยซีนนั้นน่ะเป็นหนึ่งในซีนที่ประมาณพอเล่นเสร็จผมรู้สึกแบบปลดล็อกเลยว่าเราเข้าใจการแสดงแล้วแบบจริงๆอ่ะเราไม่ได้เอาตัวเองไม่ได้เอาตัวแบบเข้าไปเป็นอยู่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะต้องร้องไห้แต่ว่าเราเข้าใจเราแค่อยู่กับบรรยากาศรอบนอกแล้วเราสังเกตว่าแบบตัวละครอื่นแบบคนอื่นเล่นอะไร แล้วเราก็แบบสามารถทำมันออกมาได้อะไรเงี้ยแล้วแบบก็เลยเป็นหนึ่งซีนที่รู้สึกว่าต้องขอบคุณซีนนี้มากๆที่ทำให้แบบเข้าใจการแสดงจริงๆอะค่ะว่าแบบเหมือนมันเป็นการปลดล็อกเลยอะว่าแบบโอเคเราเข้าใจแล้วว่านี่คือการแสดงเป็นแบบนี้เลยอะค่ะ ของอุ้มไม่แน่ใจมันคือซีนเดียวกันไหม คืออุ้มชอบซีนที่เป็นกับคุณแม่เหมือนกัน มันเป็นซีนที่เรารู้สึกเรารีเลทกับแบบชีวิตพาร์ทครอบครัวกับแม่อะไรเงี้ยแล้วตัวละครไออุ่นกับคุณแม่เขาก็สนิทกันเหมือนกันค่ะมันจะเป็นสิ่งที่เป็นซีนที่สองคนแบบไม่ได้เข้าใจกันแม่กับลูกเขาไม่ได้พูดคุยกันแล้วเหมือนสุดท้ายแล้วมันเป็นฉากที่ตัวไออุ่นอ่ะเขาได้พาฝันที่เหมือนคอยเตือนสติแล้วก็แบบตอนนี้เขาเข้าใจแม่เขาแล้วแล้วเขาก็ทำให้มันแบบทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดแบบให้แม่เขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าซีนนั้นมันประทับใจมากแล้วมันก็แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปแบบหมายถึงว่าทุกคนก็เป็นแหละพอเราสนิทกันมากๆแล้วก็ไม่ได้เกิดการพูดคุยกันไม่ได้เกิดการที่แบบเรามีแบบดีฟทอล์กกันระหว่างแม่ลูกอย่างเงี้ยไม่ได้บอกความต้องการกันและกันแล้วซีนนั้นรู้สึกว่ามันถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเราเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วก็จะรู้สึกว่าอยากกลับไปแบบได้คุยกับที่บ้าน
คนเหมือนได้แบบเข้ามาแอบอยู่ใต้เตียงของ ของคนสองคนเลยแหละ คือมันก็จะมีความแบบหวานคือเลิฟซีนใหญ่ๆก็มี แล้วก็จะเป็นความหวานเล็กๆน้อยๆประจำวันในทุกๆวันที่คนที่รักกันแบบเขาเติมให้กันในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีแบบเราอาจจะลืมไปแล้วแบบเราไม่ได้ทำกับแม่เราแบบนี้ เราไม่ได้ทำกับแฟนเราแบบนี้ แต่ว่าไออุ่นกับพาฝันทำให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ารักมากค่ะ ไม่ได้รุนแรง แต่ว่ามันร้อนแรงเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันละมุนคือหมายถึงว่ามันเป็นความรักของคนสองคนที่มันละมุนมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เห็นว่าเขาสองคนรักกันมากในทุกๆเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าก็เหมือนทุกคนจะได้เห็นหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นเลิฟซีนที่ยาวที่สุดที่อุ้มเคยถ่ายมาในเรื่องฟูลฟิลแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลคือหมายถึงว่าคือด้วยความที่เขาสองคนแบบรักกันมาก แล้วก็แต่งงานกันแล้วเป็นพาร์ทชีวิตคู่มันจะไม่ได้มีความแบบว่า คือคนดูอาจจะเขินแต่ว่าณตอนที่เหมือนแบบตัวละครที่แบบถ่ายทำคือเขาแค่แบบแสดงความรักให้กันเอง ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ซีรีส์เรื่องนี้อยากจะให้เลยก็คือให้พลังบวกกับทุกคนนั่นแหละให้ความรู้สึกดีให้ความเชื่อมั่นให้ความหวังในความรักกลับมาอีกครั้งว่าแบบเฮ้ยจริงๆรักที่ดียังมีอยู่นะแล้วก็แบบคนที่มีเป้าหมายแบบนี้มันยังมีอยู่แล้วก็อยากให้แบบลอง reflect กับตัวเองดูว่าพอดูแล้วแบบมีอะไรบ้างที่เราละเลยไปกับคู่เราหรือเปล่าแบบเฮ้ยการหอมแก้มก่อนไปทำงานในทุกๆวันอะอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันคือการที่เติมความรักทำให้เขารู้สึกดีทำให้ relationship ของเรามัน healthy ขึ้นลองกลับไปทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่าดูแล้วลอง reflect กับตัวเองได้อะค่ะ ในซีรีส์เรื่องนี้ไม่เชื่อว่าคนที่ดูอ่ะเขาจะได้รับความรู้สึกดีกลับไปแน่นอน แล้วก็เขาจะได้เห็นถึงแบบทุกๆการตัดสินใจบางทีแบบมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาสามารถแบบเข้าถึงได้ คนดูจะ relate ได้เลยว่าชีวิตเขาก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแล้วถ้าแบบในสิ่งที่แบบตัวละครทำไปแล้ว บางทีมันก็จะสะท้อนได้ว่าถ้าเกิดเราทำแบบที่ตัวละครทำอ่ะมันจะได้ผลลัพธ์ที่มันแบบอาจจะไม่โอเคหรือในพอเขาแก้ไขแบบนี้ทุกสิ่งมันกลับโอเคขึ้นมามันเชื่อว่าคนดูจะแบบได้เห็นถึงแบบชีวิตจะได้รีเลทชีวิตตัวเองว่าแบบเนี่ยแหละการที่เราจะเติมเต็มความรักให้แบบที่บ้านเราคนรักเราครอบครัวของเรามันแบบจะเป็นแบบไหนจะทำยังไง ก็ฝาก Fulfill the Series ด้วยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา20:30ทางช่อง 3 นะคะ ก็เรื่องราวกำลังเข้มข้นเนาะแล้วก็ในทุกๆตอนเนี่ยเขาก็จะมีเส้นเรื่องของเขาเองด้วยก็อยากให้ทุกคนดูไปจนจบเลยค่ะ ใช่ค่ะก็ฝากฟูลฟิลรักเติมเต็มให้ทุกคนแบบได้มารับความรู้สึกดีจากทั้งไออุ่นพาฝันจากอุ้มและแบมจากทุกๆตัวละครนะคะหวังว่าแบบทุกคนจะชอบแล้วก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆจนทั้ง8 EP เลยนะคะฝากด้วยค่ะ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง3 plus แล้วก็ Netflix ค่ะ